อยากลบแบ็กกราวด์ง่ายๆเพียงไม่กี่วิแบบนี้ทำยังไงมาดูใกล้ๆอีกทีนะคะลบง่ายๆไม่กี่วิยังไม่พอนะคะสร้างพื้นหลังด้วย AI นะคะแบบนี้ทำยังไงเครื่องมือจาก AI นะคะยังมีให้ใช้อีกมากมายค่ะสามารถลบวัตถุสิ่งของถ่ายติดคนอื่นเข้ามาในเฟรมก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปค่ะต้องการเคลื่อนย้ายวัตถุนะคะรูปคนย้ายไปไว้มุมอื่นๆนะคะแบบ Gen Z ที่เขาฮิตกันเนี่ยทำยังไงไม่ใช่แค่รูปคนค่ะถ้าเป็นข้อความนะไม่ว่าจะข้อความจากภาพหรือวิดีโอเป็นไฟล์เก่าค่ะเราก็สามารถที่จะแก้ไขข้อความหรือว่าไปดึงฟอนต์แบบฟอนต์ที่เราชอบมาใช้ในงานของเราก็ได้เหมือนกันและถ้าอยากเพิ่มวัตถุนะคะแทนที่วัตถุเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนสีเปลี่ยนแบบทำยังไงและถ้าอยากขยายภาพเพิ่มพื้นที่ให้มันเป็นเฟรมที่กว้างขึ้นสูงขึ้นทั้งหมดอยู่ในเครื่องมือที่ชื่อว่า Magic Studio ในแอป Canva ค่ะแอปเดียวทำได้ง่ายๆแค่ไม่กี่วิไปดูทั้งหมดกันเลยค่ะเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งด้วยนะคะ Magic Studio นะคะก็เป็นชุดเครื่องมือค่ะจาก AI ที่ช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นประหยัดเวลานะคะแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยฟีเจอร์หลักของ Magic Studio นะคะก็มีให้ใช้งานมากมายแล้วก็หลากหลายแต่ละฟีเจอร์ก็ใช้ง่ายมากๆค่ะชนิดที่ว่าคนที่ไม่มีทักษะก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะมีเครื่องมืออะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาค่อยๆทำไปพร้อมๆกันค่ะเครื่องมือแรกค่ะก็คือลบพื้นหลังนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาทำให้ดูค่ะถ้าเราอยากลบพื้นหลังนะคะหรือว่าเอาไปทำสติกเกอร์หรือทำงานกราฟิกที่ต้องการลบพื้นหลังออกนะคะเราก็เพิ่มรูปภาพที่เราต้องการจะลบพื้นหลังออกค่ะเราสามารถที่จะไปกดนะคะ Background Remover นะคะข้างบนนะคะได้เลยหรือว่าเราจะสามารถที่จะไปแก้ไขนะคะในเครื่องมือ Magic Studio ก็ได้นะคะถ้าจะต้องการเครื่องมืออื่นให้กดไปที่ Edit ค่ะแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาของ Magic Studio ขึ้นมาให้เราได้เลือกใช้นะคะเรากดที่ตัวแรกเลยค่ะ Magic Remover แค่คลิกแป๊บเดียวนะคะเขาก็จะประมวลภาพค่ะแล้วก็หายไปเลยค่ะแบ็กกราวด์ที่มีอยู่นะคะมันลบให้อัตโนมัติง่ายมากๆเลยนะคะจากที่เราเคยใช้อุปกรณ์นะคะใช้แอปอื่นมาก่อนนะคะการันตีว่ามันง่ายมากเมื่อก่อนถ้าเราต้องการที่จะลบพื้นหลังค่ะเราต้องค่อยๆใช้ปากกาลบทีละขั้นตอนแบบนี้นะคะมันค่อนข้างใช้เวลามากๆเลยนี่นะคะเทียบกันให้ดู2ฝั่งเลยนะคะว่าความเนียนของการลบนะคะเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าประหยัดเวลาช่วยให้เราประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยขยายให้ดูกันอีกชัดๆอีกทีนึงนะคะปื้มหายไปเลยง่ายมากๆเลยนะคะไม่ใช่แค่การลบพื้นหลังค่ะภายในเครื่องมือนะคะมันยังมีฟังก์ชันยิบย่อยให้เราได้ใช้งานอีกนะคะถ้าเราลบแล้วมันไม่เนียนค่ะเราสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้อีกด้วยนะคะเราปรับปากกาขนาดของแปลงนะคะแล้วก็ไปลบชิ้นงานที่มันเกินขึ้นมาก็ได้ด้วยหรือจะเอาวัตถุนะคะที่เราลบอัตโนมัติใช่ไหมคะแต่เรารู้สึกว่าเราอยากได้สิ่งนี้นะคะให้มีสิ่งนี้ไว้เราก็สามารถเรียกคืนวัตถุหรือว่าพื้นหลังกลับมาได้ด้วยแล้วส่วนไหนที่เป็นส่วนเกินหรือว่าส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะเราก็ใช้ปากกาในการเก็บรายละเอียดได้ตามใจเราเลยค่ะเสร็จแล้วถ้าเราอยากจะเซฟนะคะเราก็ไปกดตรงแชร์ค่ะแล้วก็เลือกที่จะดาวน์โหลดหรือว่าเซฟอิมเมจก็ได้ค่ะเครื่องมือต่อมาคือการสร้างพื้นหลังด้วย AI นะคะถ้าเรามีภาพที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนพื้นหลังนะคะให้เป็นไปในธีมที่เราชอบนะคะไม่ว่าจะโทนสีหรือธีมนะคะเราก็สามารถที่จะให้ AI เนี่ยช่วยออกแบบได้ฟังก์ชันของเขานะคะเราก็สามารถที่จะให้ AI ช่วยคิดก็ได้นะคะหรือว่าเราจะเขียนคำสั่งแล้วก็ให้ AI นะคะออกแบบมาตามคำสั่งที่เราต้องการก็ได้เหมือนกันค่ะและนี่ก็คือที่ AI ออกแบบมาให้นะคะยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เราก็เลยเขียนคำสั่งขึ้นมาค่ะว่าอยากได้โทนสีพาสเทลนะให้มันเป็นไปในธีมที่เราชอบค่ะ AI ก็จัดการประมวลภาพนะคะเจนภาพออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็มีตัวเลือกให้ถึง4แบบเราก็มาขยายดูค่ะแต่ละรูปนะคะว่าเราชอบไหมจริงๆเราว่ามันก็น่ารักแล้วนะคะเขาออกแบบมาได้ถูกใจเลยนะคะแต่ว่าอยากทดลองเครื่องมือของเขาค่ะว่ามันสามารถทำอะไรได้อีกนะคะก็เลยลองเจนใหม่ค่ะเขาก็ใช้เวลาในการประมวลภาพแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เจนภาพออกมาได้ประมาณนี้ค่ะให้เราเลือก
นี่แหละค่ะข้อดีของ AI นะคะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการทำงานไปได้เยอะเลยแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นจริงๆได้ภาพที่ถูกใจแล้วนะคะแต่ว่าอยากให้เห็นเครื่องมือนะคะแล้วก็วิธีการทำงานนะคะเดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูนะคะมันสามารถที่จะเปลี่ยนสีถ้ามีส่วนไหนที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่คุมธีมไม่เข้าธีมกันนะคะเราสามารถที่จะปรับลดให้มันเป็นไปในโทนที่เราต้องการหรือว่าคุมธีมได้นะคะมันเปลี่ยนได้ทั้งสีส่วนเกินหรือว่าสีในภาพนะคะเลือกโทนสีเห็นไหมคะเปลี่ยนสีที่รองเท้าก็ได้ด้วยเหมือนกันเครื่องมือต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาลบวัตถุหรือว่าลบสิ่งของกันค่ะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะที่น่าจะได้ใช้บ่อยเลยนะคะคือเวลาที่เราต้องการที่จะลบภาพคนที่เข้ามาในเฟรมโดยที่ไม่ตั้งใจนะคะหรือว่าต้องการลบส่วนเกินวัตถุส่วนเกินเราสามารถลบง่ายๆด้วย AI เช่นกันค่ะภายในเครื่องมือของเขานะคะก็ยังมีตัวเลือกให้เราเลือกใช้ค่ะเราสามารถที่จะเลือกใช้บรัชก็ได้หรือว่าเป็นคลิกนะคะเลือกที่ตัวเฉพาะวัตถุก็ได้เหมือนกันค่ะมันขึ้นมาให้แบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้เราเลือกว่าเราต้องการลบไหมนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวลองเรียกวัตถุกลับคืนมาก่อนค่ะแล้วเราลองใช้เป็นฟังก์ชันเป็นตัวคลิกดูนะคะมันก็ให้เลือกเราก็จิ้มไปที่2คนนี้ที่เราต้องการจะลบค่ะแล้วก็กด erase มันประมวลผลนะคะแป๊บหนึ่งค่ะมาดูนะคะว่ามันจะเนียนเรารู้สึกว่ามันเนียนกว่าเดิมนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้บลัชค่ะแล้วเราขยายกว้างเกินไปนะคะมันก็จะลบเหมือนลบเบลอๆนะคะภาพดอกไม้มันก็จะหายดีเทลมันก็จะหายไปด้วยแต่ถ้าใช้ตัวคลิกนะคะมันก็เหมือนครอปมาให้อัตโนมัติค่ะแล้วก็สามารถที่จะลบไปได้เร็วกว่าด้วยนะคะแล้วก็เนียนกว่าด้วยแต่ถ้าใช้เครื่องมืออันนี้ค่ะมันจะหายไปทั้งหมดนะคะก็เหมือนลบวัตถุทั้งหมดเหลือแต่แบ็คกราวด์นะคะถือว่าเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะใช้บ่อยจริงๆค่ะนี่แหละค่ะแล้วนึกถึงรูปเก่าๆนะคะที่เราไม่ได้ใช้เพราะว่ามันอาจจะมีคนติดมานะคะหรือว่ามีส่วนเกินวัตถุส่วนเกินติดมาแล้วเรารู้สึกว่ามันรกนะคะภาพที่ดูเหมือนว่าจะใช้งานไม่ได้นะคะพอได้มาเจอกับเทคโนโลยีแล้วก็เครื่องมือดีๆแบบนี้แถมใช้ง่ายมากๆนะคะก็ทำให้รู้สึกว่ามันดีจังเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนะคะในอนาคตถ้ามีรูปที่มีคนที่ติดมาในเฟรมนะคะส่วนเกินหรือวัตถุที่เราต้องการลบต้องการย้ายอะไรประมาณนี้เราก็สามารถทำง่ายๆได้ด้วยตัวเองค่ะเครื่องมือต่อมาค่ะเป็นการแยกวัตถุออกจากพื้นหลังนะคะเพื่อที่จะสามารถย้ายวัตถุไปวางในตำแหน่งอื่นๆได้วิธีใช้นะคะเราก็กดไปที่ Magic Grab ค่ะเขาจะประมวลภาพนะคะแล้วก็ขึ้นคลุมมาให้แบบนี้ค่ะให้เราเลือกว่าเราอยากจะย้ายวัตถุชิ้นไหนนะคะเราก็เลือกวัตถุที่เราต้องการจะย้ายเสร็จแล้วค่ะมันจะมีกรอบขึ้นแบบนี้ค่ะเราก็เลื่อนตำแหน่งค่ะให้ไปวางอยู่ในจุดที่เราต้องการอยากจะเอาวัตถุไปวางนอกจากนี้ค่ะเราสามารถปรับลดขนาดของวัตถุให้มีขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะได้หมดเลยเครื่องมือต่างๆนะคะใน Magic Studio นี้นะคะเรารู้สึกว่ามันเหมาะมากๆกับคนที่ทำงานกราฟิกนะคะหรือว่าทำคลิปทำหน้าปกต่างๆนะคะต้องการที่จะปรับแก้ไขย้ายวัตถุลบนะคะเพิ่มแต่งขยายสามารถทำได้ในแอปนี้แอปเดียวค่ะแต่ถ้าใช้ส่วนตัวนะคะคนที่ต้องการที่จะโพสต์รูปนะคะอย่าง Gen Z นะคะยุคนี้กำลังฮิตเลยนะคะที่ปรับแต่งแก้ไขรูปนะคะทำเป็นรูปเล็กรูปน้อยเอาไปวางในจุดต่างๆนะคะก็ใช้แอปนี้ทำได้ง่ายๆเหมือนกันค่ะสำหรับเรานะคะเครื่องมือนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายมากขึ้นค่ะแต่ถ้าอยากจะได้ความเป็นมืออาชีพนะคะเราจะต้องไปเน้นเรื่องของดีเทลอีกทีนึงอย่างรูปนี้เห็นไหมคะว่ามันจะมีความเกือบเนียนนะคะแต่ว่าถ้าอยากให้เนียนแล้วก็เป็นมืออาชีพมากกว่านี้เนี่ยเราต้องไปแต่งเพิ่มค่ะโดยการอาจจะต้องใส่เงานะคะปรับลดโทนให้มันดูกลมกลืนกันมากขึ้นค่ะอีกเครื่องมือหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ Grab Text นะคะเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการดึงข้อความจากภาพหรือว่าวิดีโอค่ะอย่างเช่นไฟล์งานเก่าๆนะคะหรือว่าเป็นรูปภาพหรือวิดีโอก็ได้ค่ะที่เราต้องการที่จะแก้ไขข้อความนะคะรวมไปจนถึงไฟล์นะคะที่เรารู้สึกว่าเราชอบฟอนต์ตัวนี้แล้วก็อยากจะเอามาใช้เป็นฟอนต์เป็นสีเป็นสไตล์ที่เราชอบค่ะเราสามารถดึงมาใช้ในงานของเราได้เลยการใช้งานนะคะให้เรากด Grab Text นะคะมันจะมีกรอบคลุมมาแบบนี้ค่ะตรงไหนที่มีกรอบคลุมไว้นะคะเราสามารถเปลี่ยนแก้ไขข้อความได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ
หรือถ้าจะให้แอดวานซ์กว่านั้นนะคะเราสามารถที่จะเพิ่มข้อความรูปภาพนะคะแล้วสามารถดึงฟอนต์ที่เราชอบเนี่ยมาใช้ในงานของเราได้อย่างที่บอกค่ะนี่ค่ะพอเราเพิ่มรูปนะคะแล้วก็รอเขาเจนแป๊บหนึ่งนะคะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนข้อความค่ะพิมพ์ได้เลยนะคะเราก็ลบพื้นหลังออกนะคะแล้วก็ดึงข้อความนั้นมาใช้ในงานแรกไฟล์แรกของเราได้เลยเครื่องมือต่อมาค่ะชื่อว่า Magic Edit นะคะก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้เพิ่มหรือว่าแทนที่วัตถุค่ะตัวอย่างนะคะในแบบเนี้ยก็จะมีเป็นรถสีเดียวกันแบบเดียวกันหลายๆคันใช่ไหมคะเราก็มาเจนค่ะคือเครื่องมือนี้นะคะมันสามารถที่จะเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนสไตล์รถนะคะหรือว่าเราจะสามารถเขียนชุดคำสั่งให้ไปเป็นอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันค่ะอันนี้ลองแบบแรกก่อนนะคะให้เปลี่ยนแค่สไตล์ของรถมันก็จะเจนแล้วก็ให้ตัวเลือกมา4ภาพค่ะส่วนอันนี้นะคะเราลองเขียนชุดคำสั่งลงไปค่ะว่าอยากได้เป็นเค้กยักษ์นะคะแล้วก็ให้ลองเปลี่ยนสีดูนะคะเป็นสีออกพาสเทลเขาก็เจนภาพออกมาได้4ภาพค่ะแล้วก็มีเค้กออกมาได้4แบบค่ะสุดท้ายนะคะก็เลยลองเลือกรูปเกี่ยวกับฮาโลวีนมานะคะให้เข้าธีมกับเดือนนี้สักนิดนึงค่ะก็ลองเขียนชุดคำสั่งว่าฮาโลวีนค่ะง่ายๆเลยแล้วเขาก็เจนออกมาง่ายจริงๆค่ะมันก็จะเปลี่ยนให้ได้ลักษณะแบบนี้ มาถึงเครื่องมือสุดท้ายแล้วนะคะใครที่ทำกราฟิกหรือว่าทำหน้าปกนะคะน่าจะมีปัญหาเดียวกันค่ะคือว่าบางทีเนี่ยภาพมันไม่เต็มเฟรมนะคะเครื่องมือนี้ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันสามารถที่จะทำให้ภาพเนี่ยเต็มเฟรมยกตัวอย่างภาพนี้แล้วกันค่ะมันเป็นแนวตั้งนะคะที่มีความแคบแต่ว่าพอเราเจนแล้วนะคะเราอยากได้ให้มันเป็น1:1ค่ะเขาก็จะเจนภาพออกมานะคะให้เป็นไซส์ขนาด1:1นะคะเอาไปลง IG ไปลงโพสต์อะไรแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าใครที่มีปัญหานะคะถ่ายภาพต้นฉบับมาแล้วนะคะอยากจะเอาไปทำหน้าปก YouTube แล้วไซส์มันไม่ได้ค่ะเราก็ใช้เครื่องมือนี้ค่ะในการที่จะขยายพื้นที่ข้างๆเห็นไหมคะแล้วก็มาปรับตั้งค่าให้มันเป็นแนวนอนได้ จริงๆ ถ้าเราอัปเกรดเป็นแบบโปรค่ะมันสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะเอาแนวตั้งแนวนอนขนาดเท่าไหร่นะคะแต่ว่าต้องเสียเงินนะคะอันนี้ก็ใช้เท่าที่มีไปก่อนนะไม่ใช่แค่การย่อปรับขยายค่ะแต่ว่ามันสามารถที่จะเจนภาพได้นะคะอย่างที่บอกว่าเครื่องมือนี้มันคือเมจิกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถดีไซน์เปลี่ยนรูปแบบนะคะสามารถเขียนชุดคำสั่งนะคะมันเหมาะมากๆค่ะสำหรับคนที่ทำงานออกแบบดีไซน์หรือว่ากราฟิกต่างๆค่ะ และนี่ก็คือเครื่องมือทั้งหมดค่ะที่อยู่ใน Magic Studio นะคะแต่ในแอป Canva นะคะเขายังมีเครื่องมืออีกหลากหลายมากๆที่สามารถให้เราเนี่ยได้ใช้งานนะคะเป็นผู้ช่วยที่ดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นงานเอกสารหรือว่างานกราฟิกดีไซน์งานโซเชียลต่างๆก็แนะนำให้ลองไปเล่นกันดูนะคะแล้วก็จะได้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเหล่านี้จริงๆค่ะและนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะชอบนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคลิปหน้าจะมีสาระดีๆความรู้แบบนี้เอามาฝากกันอีกเพียบกดติดตามไว้แล้วเจอกันค่ะ